เริ่มต้นก็คือรายรับเราน้อยกว่ารายจ่ายเรามีหนี้มีสินเราก็เลยอยากหาอะไรที่แบบว่าแปลกใหม่ก็แรงบันดาลใจก็อยากปลดหนี้ค่ะอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีก่อนหน้านี้ก็บรรพบุรุษพ่อกับแม่ก็ปลูกอ้อยปลูกมันค่ะแต่โดยส่วนตัวตัวเองแล้วก็แฟนก็คือทำในหน่วยงานราชการนะคะคุณเปิ้ลใช้เวลาว่างจากงานประจำปลูกดอกไม้เพื่อหารายได้เสริมด้วยการทดลองนำดอกไม้เมืองหนาวอย่างคัตเตอร์มาการ์เร็ตมาปลูกในภาคอีสานได้สำเร็จโดยจะวางแผนการปลูกให้มีผลผลิตออกตลอดทั้งปีส่งขายที่ร้านดอกไม้ตลาดในจังหวัดมหาสารคามอีกทั้งยังสามารถขยายพันธุ์จำหน่ายผ่านสื่อออนไลน์จัดส่งทั่วประเทศอีกด้วยค่ะแต่ก่อนก็คือทั้งขายของตามตลาดนัดอาชีพเสริมนะคะเพราะว่ารายได้เราไม่เพียงพอต่อรายจ่ายเราก็เลยต้องหาอาชีพเสริมทำปลูกอ้อยปลูกมันเราก็ทำแต่ทีนี้ช่วงปีที่เราทำผลผลิตตกต่ำก็เลยเห็นอาชีพดอกไม้เนี่ยค่ะด้วยเราจบเกษตรด้วยทั้งแฟนด้วยพอเรามาทำเราเห็นว่าดอกไม้มันราคาดีแล้วเราเอามาปลูกในพื้นที่แห้งแล้งเพราะปกติเขาคิดว่าปลูกได้เฉพาะในอากาศเมืองหนาวคือในสวนเนี่ยเราจะไม่ได้ปลูกทีเดียวทั้ง4ไร่เราจะแบ่งเป็นรุ่นนี้ปลูกเพื่อตัดดอกเดือนนี้รุ่นถัดไปคือปลูกตัดดอกเดือนถัดไปอย่างเงี้ยค่ะเราจะปลูกให้มีหมุนเวียนอยู่ตลอดก็เริ่มแรกเราก็ปลูกดอกตัดดอกขายอะค่ะแต่ทีนี้คนเขาก็เริ่มให้ความสนใจก็เลยเป็นจุดประกายทำให้เราได้มีช่องทางการจำหน่ายคือต้นพันธุ์นะคะดอกก็กิโลกรัมละ 60-80 แต่ว่าถ้าเป็นมาร์กาเร็ตชมพูม่วงจำหน่ายหน่อละ3บาทคัตเตอร์ไส้ทองจะจำหน่ายหน่อละ2บาททางสวนก็จะส่งออเดอร์สำหรับส่งรีสอร์ทส่งร้านอาหารก็ประมาณ 70,000 บางเดือนก็เป็นแสนนะคะของเราก็จะลง Facebook ทุกขั้นตอนในการทำสวนตั้งแต่เตรียมแปลงจนถึงตัดดอกขายแล้วก็จำหน่ายอะค่ะอย่างเราตัดดอกขายอย่างเงี้ยเราก็จะถ่ายรูปแล้วก็อัพรูปลงเพจลง LINE ตลอดอะค่ะเพื่อให้เห็นให้ลูกค้าเห็นว่าเราทำจริงขายจริงแล้วก็ส่งจริงตอนนี้เราไม่ต้องวิ่งไปหาตลาดและเราก็ไม่ต้องไปขายตามตลาดนัดแค่ว่าเรามีอินเทอร์เน็ตเราตัดดอกขายหรือว่าเราขายต้นพันธุ์อยู่ที่สวนคนทั่วโลกก็เห็นของเราแล้วอะค่ะก็อยากฝากเกษตรกรรุ่นใหม่นะคะคือขยันค่ะแล้วก็อดทนลงแรงลงใจก็ความสำเร็จก็ตามมาค่ะแค่นั้นละค่ะง่ายๆขอแค่ว่าเราอดทนและก็ขยันนอกจากนี้คุณเปิ้ลยังเปิดสวนให้เข้ามาถ่ายรูปเช็คอินและเรียนรู้วิธีการปลูกได้อย่างครบวงจรคือเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการดึงดูดลูกค้าได้ดีเจ๋งแบบนี้กดไลค์ให้เลยค่ะสนับสนุนโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร